สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเซตซีโร่นะฮะแกน X นะครับของเครื่อง CNC Control Mitsubishi M70 นะหลังจากแบตเตอรี่หมดเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วนะมันก็จะขึ้นอะลาม Z70 นะฮะตัวนี้อยู่นะพอเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเราต้องสามารถที่จะเลื่อนแกนให้ได้ก่อนนะครับแต่อะลามยังค้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเซตง่ายนิดเดียวครับอันดับแรกเลยนะฮะกดไปที่ Maintenance นะครับแล้วดูที่ซอฟต์คีย์กด Maintenance เหมือนกันครับอีก1 ครั้งนะฮะแล้วใส่พาสเวิร์ดไปก่อนนะครับพาสเวิร์ด Input นะฮะพาสเวิร์ด Input ก็คือ M Para ก็คือกดนะครับ M P A อยู่ด้านล่างกดชิปก่อนครับชิป A R ชิป A นะครับมันขึ้นดอกจันลักษณะนี้นะครับแล้วกด Input ครับโอเคหลังจากนั้นเข้าไปที่ ABS to ABS position เนี่ยฮะตรงนี้ที่ซอฟต์คีย์นะครับเข้าไปก็จะเจอแกนแกน X นะครับถ้าตอนนี้คืออะลามแกน X เราก็จะเซตที่แกนนี้ถ้าเป็นแกนอื่นๆเราก็จะเน็กไปเน็กดูว่าเราจะเป็นแกน Y แกน Z หรือที่ว่าเครื่องจักรของเรามีกี่แกนนี่มีแกน A นะครับ เครื่องที่ปกติเลยเนี่ยถ้าเป็น ABS มันจะขึ้น complete อย่างนี้ถ้าเกิดว่าแกนปกติอยู่นะฮะแต่ของเราแกน X ไม่ขึ้น complete ตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนแบตไปมันจำตำแหน่งไม่ได้นะแล้วหลังจากนั้นเราก็มา move แกนนะครับ move แกน X นะครับแมนนวลธรรมดาเลือกแกนนะครับแล้วก็หมุนแฮนเดิลนะครับให้ตำแหน่งลูกศรมาตรงกันถ้าไม่มีลูกศรหายไปแล้วก็จำตำแหน่งที่เราเคยซีโร่เข้าโฮมอยู่ทุกวันว่าเข้าอยู่ตรงไหนนะครับใกล้เคียงที่สุดนะครับลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นก็มาเซตนะครับของแกน X เนี่ยฮะเคอร์เซอร์อยู่ที่ช่อง number 0นะครับให้พิมพ์1นะครับแล้วกด Input 1ก็จะเข้าไปนะฮะเปลี่ยนแปลงเป็น Origin Set นะครับเคอร์เซอร์จะกระโดดมาที่ช่อง1นะครับเมื่อสักครู่ช่อง0พิมพ์1อีกครั้ง1แล้วก็ Input เข้าไปโอเคนะละพอขึ้นลักษณะนี้แล้วให้ move แกน X เมื่อสักครู่นะฮะเข้ามาข้างในนะครับให้ move เข้ามาข้างในนะครับแล้วมันจะขยับนิดหนึ่งแล้วมันจะหยุดนะมัน complete แล้วนะฮะนี่คือกระบวนการมีอยู่แค่นี้หลังจากนั้นเราก็ปิดเครื่องนะครับแล้วก็เปิดใหม่นะครับเครื่องก็จะใช้งานได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอเรื่องเกี่ยวกับการเซตทูลก็ขอจบเพียงเท่านี้รอมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ